ล่าโคตรสมบัติอภินิหารพันปี ตอนอภินิหารแห่งวิหารต้องสาปให้เสียงภาษาไทยโดย Google AI Studio กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของอียิปต์ใต้ผืนทรายที่ถูกฝังมานานกว่าพันปีมีวิหารโบราณแห่งหนึ่งซ่อนอยู่วิหารแห่งนี้ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ตำนานกล่าวว่ามันถูกสร้างขึ้นในยุคของฟาโรห์โบราณเพื่อปกป้องวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งวัตถุนั้นถูกเรียกว่าดวงตาแห่งราสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสามารถปลุกพลังของเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ได้แต่เพื่อไม่ให้มันตกไปอยู่ในมือของผู้โลภสมบัตินักบวชโบราณจึงสร้างกับดักคำสาปและผู้พิทักษ์เพื่อปกป้องมันตลอดกาลหลายศตวรรษผ่านไปไม่มีใครรู้ว่าวิหารแห่งนี้อยู่ที่ไหนจนกระทั่งวันหนึ่งวินนักโบราณคดีชาวไทยจากมหาวิทยาลัยในลอสแอนเจลิสได้ค้นพบแผ่นจารึกโบราณในตลาดมืดของกรุงไคโรบนแผ่นจารึกนั้นมีแผนที่ลึกลับที่ชี้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งวิหารต้องสาปแห่งอานูบิสวินเดินทางเข้าสู่ทะเลทรายซาฮาราพร้อมอุปกรณ์สำรวจและแผนที่โบราณหลังจากเดินทางหลายวันเขาก็พบซากวิหารที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายเสาหินขนาดใหญ่สลักรูปเทพเจ้าอียิปต์โบราณอานูบิสฮอรัสและรามันคือวิหารที่หายสาบสูญแต่ดูเหมือนว่าวินจะไม่ได้มาที่นี่เพียงลำพังขณะที่วินกำลังเปิดประตูวิหารเงาหนึ่งพุ่งเข้ามาจากด้านหลังฟ้านักโบราณคดีหญิงผู้กำลังตามรอยของดวงตาแห่งราเช่นเดียวกับเขาเธอคิดว่าวินเป็นเพียงนักล่าสมบัติการต่อสู้จึงเกิดขึ้นทันทีหมัดเตะและการหลบหลีกอย่างรวดเร็วทั้งสองต่อสู้อย่างดุเดือดท่ามกลางทรายและซากหินไม่มีใครเหนือกว่าใครจนกระทั่งประตูวิหารเปิดออกและทันใดนั้นกับดักโบราณก็เริ่มทำงานลูกศรหินพุ่งออกมาจากกำแพงทั้งสองต้องหยุดการต่อสู้แล้วรีบหนีเข้าไปในวิหารสถานการณ์บังคับให้พวกเขาต้องร่วมมือกันภายในวิหารมีห้องปริศนากำแพงเต็มไปด้วยสัญลักษณ์อียิปต์โบราณกลางห้องมีแท่นหิน4แท่นแต่ละแท่นมีรูปเทพเจ้าราเทพแห่งดวงอาทิตย์อานูบิสเทพแห่งความตายฮอรัสเทพแห่งท้องฟ้าโอซิริสเทพแห่งชีวิตหลังความตายฟ้าค้นพบว่าต้องวางสัญลักษณ์ตามลำดับเกิดตายฟื้นคืนปกครองฟ้าเมื่อพวกเขาจัดเรียงถูกต้องประตูหินขนาดยักษ์ก็เปิดออกอย่างช้าๆด้านในคือเขาวงกฏใต้ดินพื้นเต็มไปด้วยกับดักหลุมหนามพื้นหยุกและลูกกล้นหินยักษ์ใหญ่วินใช้ความรู้ด้านอักษรเฮียโรกลิฟิกส์อ่านคำเตือนบนกำแพงส่วนฟ้าใช้เชือกทำเครื่องหมายทางทั้งสองช่วยกันผ่านเขาวงกฏอันตรายและความไว้ใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องสุดท้ายกลางห้องมีแท่นทองคำและบนแท่นนั้นคือดวงตาแห่งราอัญมณีสีทองที่เปล่งแสงราวกับดวงอาทิตย์แต่วินาทีที่วินหยิบมันขึ้นมาทั้งวิหารก็เริ่มสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนย้ายดวงตาแห่งรารูปปั้นเทพอานูบิสขนาดยักษ์เริ่มขยับตัวผู้พิทักษ์แห่งคำสาปดึกตื่นขึ้นแล้ววิหารเริ่มพังทลายหินยักษ์ตกลงมาทรายทะลักเข้ามาในทางเดินวินและฟ้าต้องวิ่งผ่านเขาวงกฏอีกครั้งพวกพิทักษ์อานูบิสกำลังไล่ตามพวกเขากระโดดข้ามหลุมปีนกำแพงหินและวิ่งหนีผ่านทางเดินที่กำลังถล่มในวินาทีสุดท้ายทั้งสองกระโดดออกจากตัววิหารขณะที่วิหารทั้งแห่งถูกกลืนกลับลงใต้ทะเลทรายพระอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือขอบฟ้าวินมองไปที่อัญมณีในมือมันยังคงเปล่งแสงอย่างลึกลับฟ้าพูดขึ้นเบาๆว่าถ้าวิหารนี้มีสมบัติแบบนี้บางทีโลกอาจมีอีกหลายแห่งที่เราต้องปกป้องมันวินยิ้มเล็กๆมันควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนได้เห็นการล่าครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล่าโคตรสมบัติอภินิหารพันปีฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อ
เพื่อไม่พลาดการผจญภัยครั้งต่อไปครับ